กลัวไฟดูดเรื่องของเรื่องวันนี้โดนมาหลายรอบแล้วไฟดูดทีรุ่งเลยอ่ะใช่แล้วดูสะโอรุ่งพี่โอถ้ามองอยู่นี่ก็บอกว่าเป็นลูกขนุนตอนนี้รอบดึกที่ทาคายาม่ามันมาใกล้จะตกแล้วว่ะหนาวจับใจจะมาหาอะไรกินกันเด้อของฝากร้านของทุกอย่างปิดหมดแล้วเงียบมากใช่เงียบเหมาะสำหรับพักผ่อนมากเลยที่แรกคือ FamilyMart หาเบียร์กินก่อนเด้อนี่จะไปไหนกันนี่เราจะไปตลาดเช้ากันนะแต่ว่าตอนเนี้ยจะเที่ยงละ ตื่นสายไอตับตุนมันตื่นสายปะถึงแล้วครับตลาดฝากไม่ใช่ตลาดเช้าครับไปที่นั่นในที่สุดก็มาถึงสุดยอดแห่งร้านราเมง
ชิมซาเกหนาวชิบหายแต่ตัวแม่ซื้อแก้วอ่ะอันนี้กลิ่นเปรี้ยวๆหน่อยอันนี้หวานอันนี้จะหวานเหมือนแบบคล้ายๆที่บ้านเราอะที่มันข้าวหมักไม่ใช่ข้าวหมักแบบสาโทอะแต่รสชาติซอฟต์กว่าแต่เหมือนสาโทบ้านเราที่แกกินอ่ะอันไหนมั่งกินอันนี้ไปแล้วหนึ่งอันนี้อันแรกอันนี้มันจะขมเข้มๆแล้วก็มาลองอันนี้จะนุ่มหน่อยคล้ายๆสาโทบ้านเราอ่ะเดี๋ยวจะลองอันนี้นะโอเคไปเดี๋ยวเรามาลองอันนี้กันเข้มเลยพักก่อนเข้มพักก่อนขึ้นไหมอีกสัก2-3 ช็อตนะเพราะว่าเมามี12 ขวดเดี๋ยวฉันจะไล่จนหมด12 ช็อตโอเคไหมทีเดียวเลยเหรออันแรกก่อนเริ่มจากถูกสุด 1,050 เยนมันน้ำขาวเป็นไงอร่อยคล้ายๆแล้วไหนขอดูหน่อยนี่1,470วันนี้มันอยู่ที่ตู้เลยไปไหนไปโอ้นี่แรงกว่ากินได้นะแล้วเรามาต่อกันที่เดี๋ยวพอ1 พอ 2นี่พักเบรกแป๊บนึงนะบอกแล้วว่าต้องพักจิบน้อยๆไม่ต้องเต็มถ้วยหรอกอันนี้ติดเปรี้ยวปลายนะใช้ได้อันนี้อันนี้จะนุ่มๆเว้ยนุ่มๆแล้วมันขมปลายเหมือนกันหมดเลยจากนี้จะไม่เปรี้ยวเหมือนในขวดนั้นแหละจากขวดนี้แรงพุ่งขวดสุดท้ายนี่นุ่มว่ะใช้ได้อยู่โอเคทำก่อนนะตัวใหญ่นี่มันเก่งจังวะ